ร็วจังอ่ะเพิ่งสั่งเมื่อกี้ไม่ใช่หรออ๋อเดี๋ยวนี้ร้านอาหารเขาก็ใช้ไมโครเวฟกันทั้งนั้นแหละมันเร็วดีนะอ้าวเหรอดีจะได้กินเร็วๆอิ่มแล้วเก็บกันเถอะนี่แล้วทำไมไมโครเวฟมันถึงทำให้อาหารร้อนได้เร็วขนาดนี้ล่ะอ๋อก็เพราะว่าไมโครเวฟมันจะปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาแล้วมันก็เลยทำให้โมเลกุลที่มีประจุบวกประจุลบของอาหารสั่นสะเทือนแล้วพอมาสั่นสะเทือนก็เลยเกิดการเสียดสีกันทำให้เกิดความร้อนแล้วพออาหารได้รับความร้อนอาหารมันก็เลยสุกนะมันก็เลยหายแช่แข็งก็เลยเย็นหายเย็นอ๋อไมโครเวฟทำให้อาหารร้อนอย่างนี้นี่เองใช่อร่อยไหมถ้าให้อธิบายให้ลึกซึ้งไปกว่านั้นก็คือไมโครเวฟใช้คลื่นไมโครเวฟซึ่งเป็นคลื่นวิทยุชนิดหนึ่งมีความถี่ที่นิยมใช้อยู่ที่ 1-60 กิกะเฮิรตซ์แต่การค้นพบคลื่นไมโครเวฟนั้นเป็นความบังเอิญของวิศวกรชาวอเมริกันคนหนึ่งชื่อว่าดร. เพอร์ซี สเปนเซอร์ซึ่งในขณะที่เขากำลังทดสอบหลอดสุญญากาศใหม่ของเขาที่ชื่อว่าแมกนีตรอนเขาก็พบว่าช็อกโกแลตบ้าร์ในกระเป๋ากางเกงของเขาเกิดละลายขึ้นเขาจึงได้ทำการทดลองเพิ่มเติมด้วยการนำข้าวโพดมาวางไว้ใกล้กับหลอดแมกนีตรอนและข้าวโพดก็ระเบิดขึ้นมาทำให้เขาประหลาดใจเป็นอย่างมากเขาเลยได้เอาไข่ไก่มาวางไว้บ้างและไข่ไก่ก็เกิดการสั่นสะเทือนก่อนที่จะระเบิดขึ้นด้วยแรงดันภายในไข่ไก่หลอดแมกนีตรอนอันแรกถูกค้นพบขึ้นในประเทศอังกฤษในปี 1940 โดยที่จะหุ้มด้วยหลอดทองแดงมีแกนทองแดงอยู่ตรงกลางและมีบริเวณสุญญากาศเมื่อผ่านกระแสไฟฟ้าความแรงสูงเข้าไปในแมกนีตรอนทำให้เกิดอิเล็กตรอนวิ่งออกจากแกนกลางไปสู่ตัวท่อแต่ว่าอิเล็กตรอนไม่ได้วิ่งเป็นเส้นตรงแบบนั้นหรอกนะเพราะว่าแมกนีตรอนของเราอยู่ในสนามแม่เหล็กทำให้อิเล็กตรอนที่วิ่งออกมาวิ่งบิดเป็นเกลียวออกมาเมื่ออิเล็กตรอนวิ่งออกมาเป็นเกลียวอิเล็กตรอนจะวิ่งผ่านช่องว่างเล็กๆบริเวณผิวภายในของหลอดแมกนีตรอนซึ่งอิเล็กตรอนที่อยู่ในบริเวณช่องว่างนั้นจะประพฤติตัวเหมือนอากาศในขวดเมื่อเราเป่าผ่านปากขวดซึ่งอากาศที่เราเป่าผ่านปากขวดนั้นจะทำให้อากาศที่อยู่ในบริเวณของปากขวดเกิดการสั่นสะเทือนและเกิดเป็นเสียงออกมาอิเล็กตรอนเองก็เช่นกันเมื่ออิเล็กตรอนผ่านช่องว่างเล็กๆนั้นก็จะทำให้อิเล็กตรอนที่อยู่ในช่องว่างเล็กๆเกิดการสั่นสะเทือนและเกิดเป็นคลื่นไมโครเวฟขึ้นเมื่อค้นพบแล้วว่าคลื่นไมโครเวฟสามารถใช้ในการอุ่นอาหารได้บริษัทเรเทียนจึงพยายามคิดค้นและจัดจำหน่ายเตาอบไมโครเวฟสำหรับครัวเรือนแต่ว่าน่าเสียดายที่ไมโครเวฟยุคแรกนั้นยังราคาแพงเกินไปและมีขนาดที่ใหญ่เกินไปมากๆสามารถอธิบายได้ง่ายๆว่าน้ำไขมันและน้ำตาลสามารถดูดซับคลื่นไมโครเวฟได้ดีทำให้โมเลกุลในสิ่งเหล่านั้นเกิดการสั่นสะเทือนและเกิดเป็นความร้อนขึ้น